เออเออเมียบ่เออพี่เน่พี่เน่อีหยังให้เบิ่งI want to take one two one twoเว้ยน้ำเชื่อมน้ำจิ้มย่อยได้แม่น้ำจิ้มน้ำจิ้มย่อยใช่อยู่เล่นกับแม่พี่เน่จ๋านู่นมองแม่นะ พี่เน่มองแม่พี่เน่จ๋าพี่เน่ถึงเตะถึงนี่เอ้ยกินแล้วอย่ากรีดนะแม่บ่มักกรีดเอาน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมไหลออกแล้วน้ำเชื่อมไหลย่อยนั่นกรีดนี่อย่ากรีดเป็นยังคือมากรีดมาอย่ากรีดพอเอาเมียพักยกกินนมก่อนผมพาเร็วมันหนาวพายุเข้านอนกินนมห้ามกรีดหูบ่ลูกมันบ่ดีจะกรีดทำไมฮะหนูจะกรีดทำไมไม่ได้ดั่งใจกรีดเลยทุกวันนี้เปลี่ยนนิสัยใหม่แล้วนอนแล้วไหมดึกแล้วตูตามนี่ต้องถอนหายใจดอกบวกนอนเลยชื่นใจจังเลยหล่าเมียที่ลูกยอกกันกับแม่เมียที่ผมผ่านอนแล้วนอนเสียงอะไรเสียงพัดลมนอนไม่แบบนับพวกนอนเล่นกับเด็กดิพอแล้วไปนอนราตรีสวัสดิ์กุ๊ดไนท์ฝันดีจ้าบ๊ายบายกินนมนอนบาย see you again tomorrow good night